าคกลางจนถึงขนาดนี้ยังไม่คลี่คลายนะครับแต่ว่าหลายภาคส่วนได้ร่วมมือกันแก้ไขวิกฤตครั้งนี้อย่างเต็มกำลังครับขณะที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานใต้ก็มีปริมาณน้ำท่วมขังด้วยเช่นกันประชาชนในพื้นที่ต่างประเมินนะครับว่าสาเหตุน้ำท่วมครั้งนี้นอกจากปริมาณน้ำฝนแล้วเขื่อนก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ขวางทางน้ำติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดในภาคอีสานถึงแม้ว่าจะบ่รุนแรงเหมือนกับภาคกลางในขณะนี้แต่ชาวบ้านในเขตลุ่มน้ำมูลและลุ่มน้ำชี่ต่างก็ตั้งคำถามรวมกันว่าในอดีตช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากที่น้ำจะท่วมเพียง 1-2 อาทิตย์เท่านั้นแต่ปัจจุบันน้ำจะท่วมขังนานกว่า2 เดือนเขื่อนนะคะเพื่อนบ่ปล่อยน้ำตอนฤดูแล้งเพราะฝนตกคำว่าสุกเพื่อนจะขึ้นปล่อยเพราะน้ำมันก็อยู่แล้วถ้าเขื่อนพนมไพรเขื่อนยโสพนมไพรมันเกิดหลายอยู่แล้วตอนนี้เพื่อนปล่อยไปมันก็ปล่อยออกบ่ได้ทีนี้มันก็เกิดปัญหาน้ำขึ้นมาทั้งนี้ปล่อยบ่ได้ทั้งบนก็ขึ้นมันก็เฮ็ดเห็นน้ำล้นตลิ่งทั้งหมู่บ้านตำบลเมืองงามอำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอโพชัยค่ะมันก็เริ่มท่วมมาเฮ็ดให้น้ำพี่น้องเดือดร้อนต้องอพยพมาอยู่ทั้งพนังทั้งขายงัวขายควายชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อ3 จังหวัดได้แก่ศรีสะเกษร้อยเอ็ดและสุรินทร์ต่างคอยเฝ้าระวังเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่ไหลมาปะทะกับประตูเขื่อนราศีสไลและพนังกั้นน้ำเพราะสุดท้ายแล้วน้ำจะต้องไหลย้อนกลับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและหมู่บ้านริม2 ฝั่งแม่น้ำมูลปัญหาที่เข้าพบอยู่ตอนนี้ก็คือเส้นทางหลายเส้นทางที่พิการอยู่ก็คือเส้นทางหนึ่งที่พิการก็คือฝายราศีสไลที่มันเป็นขั้นกันนะครับประเทศไหนมันระบายน้ำบ่ได้ท่านท่วงที่ผมคิดว่าปัญหาเรานี่ก็คือเป็นการบริหารจัดการน้ำของฝายเองนะครับฝายเองที่มีการเก็บน้ำไว้หลายจนเกินไปในช่วงก้อนหนานี่ก้อนน้ำสีมานะครับผมคิดว่าทางฝายน่าจะเพิ่มประตูระบายน้ำให้มันหลายขึ้นคือหนาน้ำหลากเข้ากับระบายหลาย2 ทางได้นะครับขณะที่บริเวณแม่น้ำโขงในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นปากทางระบายน้ำของแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี่ปัจจุบันปริมาณน้ำได้ลดลงจนสามารถเห็นหาดทรายเป็นบริเวณกว้างน้ำมันท่วมเพราะว่ายังมันน้ำระบายไม่ออกบ่ได้เพราะมีเขื่อนหลายเขื่อนเลื่อยกาดเกิดท่วมน้ำมากน้ำไหม้ฉะนั้นเลยเป็นแล้วก็ท่วมภายหน้าของประชาชนวัดเป็นกับพ้นก็ดีพร้อมมันก็เลยท่วมภูมิปัญญาในการจัดการน้ำของชาวบ้านในอดีตมักจะสั่งสอนลูกหลานเสมอว่าห้ามปิดกั้นทางน้ำโดยเด็ดขาดบ่เช่นนั้นสิมีอันเป็นไปถือเป็นกุศโลบายที่แยบย่นของคนโบราณในการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติจะบ่บังคับให้ธรรมชาติเป็นอย่างที่มนุษย์ต้องการดังนั้นสิ่งก่อสร้างที่กีดขวางทางน้ำจึงเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้ซึ่งผู้มีอำนาจต้องทบทวนว่าจะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุหรือที่ปลายเหตุปัญญาคำลาบนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดศรีสะเกษรายงาน